ได้นะคะร้องเพลงให้พี่น้องฟังกับแบบมวลนะคะอาจจะได้ดีจัดเป็นรูปแบบเพลงก็แล้วกันค่ะชีวิตของสิริพรบุญส่งนะหรือว่าสิริพรทองบุญตัดรถมาจากจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็น้องมาจังหวัดขอนแก่นของเฮาค่ะขอความสุขมาหอมให้พี่น้องเฮาเพื่อสกุลคนกำลังพัฒนาจากใจของชีวิตของสิริพรบุญส่งค่ะมาอยู่บนเฮาทุก
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ตื่นน้ำใหญ่บัตรผสมมาภาคควรเบิดเวลาโอกาสหนาฟ้าไม่บุญหอดยอดเกี่ยวกันเต็มเอ็ดใหญ่อีกเด้อ